สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะวัตถุดิบอุปกรณ์มีดังที่เห็นนะคะลงมือเลยค่ะ